สวัสดีค่ะวิดีโอนี้เราจะมาดูรีวิววิธีการใช้ Inventory Management Template หรือว่าเทมเพลตสำหรับการบริหารคลังสินค้าใน Excel กันค่ะอันนี้จะเป็นหน้าตาแดชบอร์ดของเราหลังจากที่ใส่ข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีข้อมูลอะไรในแดชบอร์ดบ้างแดชบอร์ดตัวอย่างของเราวันนี้จะเป็นคลังสินค้าที่เกี่ยวกับอาหารเสริมเสื้อผ้าแล้วก็อุปกรณ์การออกกำลังกายนะคะแดชบอร์ดเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3ส่วน ส่วนแรกจะเป็น Inventory Overview หรือว่าภาพรวมของคลังสินค้าเราค่ะ สรุปอันแรกทางด้านซ้ายมือจะแสดงให้เห็นมูลค่าของสินค้าที่เรามีในคลังทั้งหมด ถัดมาจะเป็นข้อมูลแยกย่อยให้เราเห็นว่าในคลังสินค้าเราเนี่ยมีสินค้ากี่ประเภท มีสินค้าย่อยกี่ประเภท มีซัพพลายเออร์กี่เจ้า แล้วก็มีสินค้ากี่ตัว ในแต่ละกล่องนะคะจะมีข้อมูลอีก2อย่างอย่างแรกเลยก็คือชื่อสินค้าหรือว่าหมวดหมู่ของสินค้าแล้วก็ซัพพลายเออร์ที่มีมูลค่ามากที่สุดในคลังแล้วก็มูลค่าของสิ่งนั้นๆนะคะเช่นหมวดหมู่ของสินค้าเราจะเห็นว่า supplement หรือว่าหมวดหมู่ที่เป็นอาหารเสริมเนี่ยมีมูลค่ามากที่สุดถ้าเทียบกับหมวดหมู่อื่นๆซึ่งมีมูลค่าอยู่ 2,713,713 บาท 75 สตางค์ด้านขวาสุดจะเป็นมูลค่าของสินค้าที่กำลังหมดอายุสินค้าที่มีวันหมดอายุเช่นสินค้าที่สามารถทานได้ในตัวอย่างของเราก็จะมีเป็นพวกอาหารเสริมนะคะโดยที่เราสามารถตั้งค่าได้ว่าเราจะให้ระบบคำนวณมูลค่าจากวันไหนเช่นคำนวณจากสินค้าที่จะหมดอายุภายใน3เดือนหรือว่า6เดือนนับจากวันนี้ส่วนที่2จะเป็นสถิติความคลาดเคลื่อนของสต็อกนะคะเช่นเวลาเรานับสต็อกแล้วเนี่ยมันไม่ตรงกับระบบที่เราเคยบันทึกไว้หายไป5ชิ้นหายไป10ชิ้นข้อมูลส่วนนี้จะสรุปมูลค่าของความคลาดเคลื่อนทั้งหมดซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะให้ระบบวิเคราะห์ข้อมูลตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนโดยการเปลี่ยนวันที่ที่ช่อง Start Date แล้วก็ End Date นะคะตัวเลขทางด้านซ้ายสุดจะแสดงมูลค่าของความคลาดเคลื่อนต่อมาในพายชาร์ตจะแสดงแยกเป็นเหตุผลให้เราเห็นนะคะเช่นมีของหมดอายุเท่าไหร่แตกเสียหายเท่าไหร่หรือว่าถูกขโมยไปเท่าไหร่ เหตุผลทั้งหมดก็จะ list อยู่ตรงนี้เลยแล้วก็จะแสดงเป็นสัดส่วนให้เราเห็นว่าแต่ละเหตุผลมีจำนวนเท่าไหร่บ้างในตัวอย่างเราจะเห็นว่าของหมดอายุเนี่ยเป็นเหตุผลอันดับ1เลยซึ่งมีมูลค่าหายไปถึง 1493 บาท 75 สตางค์รองลงมาก็จะเป็นของแตกหักหรือว่าเสียหายชำรุดนะคะมีมูลค่า 6,773 บาท 75 สตางค์ในเทมเพลตเราจะมีเหตุผลที่ใช้กันทั่วไปมาให้อยู่แล้ว แต่ว่าเราสามารถแก้ไขเพิ่มเติมหรือว่าเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็ได้นะคะนอกจากแยกเป็นเหตุผลแล้วกราฟแท่งอันสุดท้ายจะแยกให้เราดูด้วยว่าสินค้าตัวไหนมีความคลาดเคลื่อนมากที่สุด5อันดับแล้วก็ในแต่ละสินค้าเราจะแยกเป็นเหตุผลให้ดูด้วยส่วนสุดท้ายที่มีในแดชบอร์ดจะเป็นการค้นหาสินค้าค่ะซึ่งสามารถค้นหาได้จาก5อย่าง อย่างแรกจะเป็นการค้นหาสินค้าจากคำค้นหาซึ่งเราสามารถพิมพ์เป็นชื่อสินค้ารหัสสินค้าหรือว่าเป็นชื่อซัพพลายเออร์ก็ได้นะคะเดี๋ยวเราลองพิมพ์เป็น COLL แล้วก็กด Enter ค่ะถ้าในรหัสสินค้าชื่อสินค้าชื่อแบรนด์หรือว่าชื่อซัพพลายเออร์มีคำที่เราค้นหาอยู่ในนั้นสินค้าตัวนั้นๆก็จะมาแสดงบนรีพอร์ตให้เราเห็นแบบนี้เลย อันต่อไปเป็นการค้นหาจากสถานะนะคะให้เราคลิกเลือกที่สถานะสถานะเราสามารถเลือกได้3อย่างค่ะสินค้าที่เคยจำหน่ายแต่ว่าไม่ได้จำหน่ายแล้วอันที่2 out of stock หรือว่าสินค้าที่ไม่เหลืออยู่ในคลังเลยส่วนอันสุดท้ายจะเป็น reorder สินค้าพวกนี้ยังมีอยู่ในคลังไม่ได้หมดไปเลยเหมือน out of stock แต่ว่ามีในปริมาณที่น้อยแล้วก็ต้องสั่งเพิ่มแล้ว ตัวต่อไปค้นหาจากปริมาณของสินค้าในคลัง เช่น อยากเห็นสินค้าที่เหลืออยู่ 10% หรือว่าน้อยกว่า 10%ตัวต่อไปค้นหาจากวันหมดอายุ แล้วก็ตัวสุดท้ายค้นหาสินค้าที่มีความคลาดเคลื่อนทั้งหมด รายละเอียดที่จะแสดงในส่วนนี้อย่างแรกจะมีการเตือนเมื่อต้องสั่งสินค้าใหม่ มีระดับสต็อกในคลังสินค้าให้เราดู แล้วก็รายละเอียดสินค้า เช่น รหัสสินค้า วันหมดอายุ ชื่อสินค้า ยี่ห้อ แล้วก็ต้นทุนเฉลี่ยของสินค้านั้น ถัดมาจะเป็นปริมาณสินค้าในคลังแล้วก็มูลค่าของมันนะคะ ต่อไปจะเป็นปริมาณของสินค้าที่กำลังจะหมดอายุแล้วก็มูลค่าของมัน
ถัดมาจะเป็นปริมาณของสินค้าที่มีความคลาดเคลื่อนแล้วก็มูลค่าของมัน ถ้าสินค้าชนิดเดียวกันแต่ว่ามีล็อตวันหมดอายุแตกต่างกัน รายงานจะแสดงหลายบรรทัดแยกตามวันหมดอายุแล้วก็จะแสดงเป็นสีฟ้าให้เรารู้ว่าสินค้าตัวนี้มีหลายล็อตแล้วก็แต่ละล็อตมีข้อมูลต่างกัน นอกจากรายละเอียดด้านล่างแล้วด้านบนจะมีกราฟสรุปให้เราดูด้วย กราฟแรกจะแสดงจำนวนของสินค้าทั้งหมดที่เราได้จากการค้นหานั้น ต่อมาจะแยกเป็นสถานะต่างๆ เช่นสถานะปกติจากสินค้าที่ค้นหาทั้งหมด8ตัวปกติ5ตัว out of stock ไม่มี reorder มี3ตัวแล้วก็ discontinue ไม่มี กราฟถัดมาจะโชว์สัดส่วนมูลค่าของสินค้าที่กำลังจะหมดอายุ ถ้าเราอ่านค่ากราฟในตัวอย่างก็จะหมายความว่าเกือบ 90% ของมูลค่าสินค้าด้านล่างเนี่ยกำลังจะหมดอายุ แล้วก็กราฟสุดท้ายจะแสดงให้เราเห็นจำนวนของ supplier 5/26 หมายความว่าจากสินค้าที่เราค้นหาสินค้าพวกนี้มาจาก5 supplier จากทั้งหมดที่เรามีอยู่26 supplier ข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์มากในการวิเคราะห์แล้วก็บริหารคลังสินค้า เช่นเตือนให้เราสั่งสินค้าเข้ามาเพิ่ม หรือว่าชะลอการสั่งซื้อสินค้าบางตัว ซึ่งจะส่งผลโดยตรงกับธุรกิจเลยทำให้มีสินค้าขายได้ตลอดแบบไม่สะดุดหรือว่าทำให้ต้นทุนไม่จมกับสินค้าในคลังมากเกินไป อันนี้ก็เป็นทั้งหมดของ Inventory Dashboard ของเรานะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาเรียนรู้วิธีการตั้งค่าก่อนใช้งานกันค่ะ พอเราดาวน์โหลดเทมเพลตมาเรียบร้อยแล้วนะคะแดชบอร์ดที่เราได้จะว่างเปล่าแบบนี้เลยสิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือให้เราไปตั้งค่าก่อนใช้งานการตั้งค่าเนี่ยจะรวมอยู่ในหมวด Setting ซึ่งแนะนำให้ทำไปทีละขั้นตอนตามตัวอย่างในวิดีโอเลยนะคะเพราะว่าการตั้งค่าบางอย่างเนี่ยจะต้องอาศัยการตั้งค่าก่อนหน้าถ้าเราข้ามไปข้ามมาการตั้งค่าอาจจะสับสนได้ค่ะอย่างแรกให้เราไปคลิกที่หน้า General ค่ะGeneral คือการตั้งค่าทั่วไปซึ่งมีอยู่ไม่กี่อย่างค่ะ อย่างแรกเลยก็จะเป็นชื่อของบริษัทหรือว่าร้านค้าของเรา ในเทมเพลตเนี่ยจะเขียนเป็น Suite Excel มาให้ก็สามารถลบออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นชื่อบริษัทของเราได้เลยนะคะ ในตัวอย่างเราจะคงไว้เป็น Suite Excel แบบเดิมนะคะ พอเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยชื่อบริษัทของเราก็จะมาแสดงตรงนี้เลย อันต่อไป Supplier Setting ตัวนี้จะมี2ตัวเลือกแค่ Yes กับ Noถ้าในคลังสินค้าของเรามีสินค้าที่เรารับต่อมาจากคนอื่นก็ให้เลือก yes แต่ถ้าเป็นสินค้าที่เราผลิตเองทั้งหมดเลยก็ให้เลือกเป็น no นะคะอันต่อมาที่ category setup ตัวนี้จะให้เลือกวิธีการแยกหมวดหมู่สินค้าในคลังนะคะซึ่งก็จะมีอยู่2แบบแรกจะเป็นแบบที่มีประเภทย่อยแล้วค่อยไปที่ตัวสินค้าเช่นหนึ่งในประเภทของสินค้าเราเนี่ยเป็นประเภทอาหารเสริมแล้วในอาหารเสริมเนี่ยเราแยกออกไปอีกว่าเป็นอาหารเสริมที่เกี่ยวกับผิวเกี่ยวกับกระดูกหรือว่าระบบย่อยอาหารแล้วถึงไปที่ตัวสินค้าว่าอาหารเสริมที่เกี่ยวกับผิวมีอะไรบ้างถ้าเราแบ่ง3ชั้นแบบนี้นะคะให้เราเลือกเป็นประเภทที่1โดยการคลิกช่องนี้แล้วก็คลิกที่ drop down list เลือกเป็นเลข1แต่ถ้าร้านของเราแบ่งเป็นแค่2ชั้นก็คือเป็นประเภทแล้วก็เป็นสินค้าเลยเช่นไม่มีแยกว่าอาหารเสริมเนี่ยเป็นกระดูกหรือเป็นผิวหรือว่าเป็นระบบย่อยอาหารเป็นประเภทอาหารเสริมแล้วก็เป็นชื่อสินค้าเลยแบบนี้ก็ให้เราเลือกออปชันที่2นะคะตัวอย่างนี้เดี๋ยวเราจะเลือกเป็นออปชันที่1ตัวต่อไปด้านขวาบน expiration date setting เป็นการตั้งค่าสำหรับสินค้าที่มีวันหมดอายุ เช่นถ้าเรามีสินค้าที่ทานได้ให้เราเลือกช่องนี้นะคะเลือกเป็น yes มีสินค้าประเภทนี้แต่ถ้าสินค้าที่เราขายไม่มีวันหมดอายุ เช่นเป็นเสื้อผ้าเป็นรองเท้าหรืออื่นๆที่ไม่มีวันหมดอายุให้เราเลือกเป็น no ค่ะถ้าเราตั้งค่าด้านบนว่ามีสินค้าที่มีวันหมดอายุช่องด้านล่างให้เราใส่เป็นจำนวนวันว่าเราจะถือว่าสินค้าใกล้หมดอายุต่อเมื่อเหลือเวลาเท่าไหร่ในตัวอย่างของเรานะคะเราอยากจะนับสินค้าที่กำลังจะหมดอายุภายใน6เดือนให้ถือว่าใกล้หมดอายุแล้ววิธีการคำนวณตัวเลขที่จะใส่ในช่องนี้ก็ง่ายๆเลยค่ะสมมุติว่าอยากจะนับ6เดือนให้ถือว่าใกล้หมดอายุแล้วก็ให้เอา6ไปคูณ30เลขกลมๆเลยก็จะได้180ตัวสุดท้ายในหน้านี้นะคะจะเป็นการกำหนดระยะเวลาในการคำนวณต้นทุนเฉลี่ย
บางทีเวลาเราซื้อสินค้ามาเติมในคลังหรือว่าเราผลิตสินค้าขึ้นมาใหม่เนี่ยต้นทุนไม่เท่ากันครั้งนี้อาจจะซื้อมา10บาทต่อชิ้นแล้วก็ซื้อมา10ชิ้นในขณะที่ครั้งก่อนหน้านี้อาจจะซื้อมาชิ้นละ12บาทซึ่งซื้อมาแค่5ชิ้นซึ่งโดยปกติแล้วเราจะเอาประวัติการซื้อทั้งหมดของสินค้าตัวเดียวกันมาคำนวณแต่มันก็จะมีกรณีที่ว่าเราขายสินค้าตัวนี้มานานแล้วต้นทุนเมื่อ5ปีก่อนอาจจะเป็น10บาทต่อชิ้นแต่ว่าต้นทุนตอนนี้ขึ้นมาที่25บาทต่อชิ้นแล้วซึ่งมันต่างกันมากการที่เราเอาต้นทุนทั้งหมดตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มขายมาคำนวณอาจจะทำให้เราไม่เห็นต้นทุนจริงในปัจจุบันดังนั้นในเทมเพลตเนี้ยเราสามารถตั้งค่าให้คำนวณเฉพาะช่วงเวลาที่เราเห็นว่าสะท้อนความเป็นจริงมากที่สุดวิธีการก็คือให้ใส่วันที่ที่เราอยากให้เริ่มคำนวณในช่องนี้นะคะเช่นตอนนี้ปี 2025 แล้วเราอยากให้คำนวณต้นทุนเฉลี่ยเริ่มจากปี 2024 พอปีก่อนหน้านี้ไม่ต้องเอามาคำนวณก็ให้เราใส่วันที่เป็น1 มกราคม 2024 ลงไปในช่องนี้ค่ะแค่นี้ระบบก็จะคำนวณต้นทุนของสินค้าเริ่มตั้งแต่วันที่1 มกราคม 2024 เป็นต้นไปแต่ว่าถ้าเราเพิ่งใช้ไฟล์นี้ก็สามารถเว้นว่างไว้ได้เลยให้ระบบคำนวณต้นทุนเฉลี่ยทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นการตั้งค่าทั่วไปก็จะมีเท่านี้ค่ะหน้าต่อไปเราไปดูที่หน้า Cat แล้วก็ Subcat กันค่ะ Cat ก็คือ Category หรือว่าหมวดหมู่หลักส่วน Subcat ก็คือ Subcategory หรือว่าหมวดหมู่ย่อยค่ะหน้านี้ก็ง่ายๆเลยค่ะอย่างแรกให้เราใส่หมวดหมู่หลักของสินค้าเทมเพลตของเราสามารถใส่ได้25หมวดหมู่หลักนะคะจะเป็นช่องพื้นสีขาวในตารางนี้เลยต่อมาตารางทางด้านขวามือถ้าเราเลือกไว้เป็นออปชันที่2เราก็จะไม่เห็นหัวข้อตรงตารางนี้นะคะก็ให้ข้ามไปได้เลยแต่ถ้าเราเลือกเป็นออปชันที่1แบบที่มีหมวดหมู่ย่อยด้วยพอเราใส่หมวดหมู่หลักในตารางนี้เรียบร้อยแล้วหมวดหมู่หลักทั้งหมดตรงนี้ค่ะก็จะมาเป็นหัวตารางของตารางด้านขวาอีกทีหนึ่งก็ให้เราใส่หมวดหมู่ย่อยของหมวดหมู่หลักนั้นๆค่ะในตัวอย่างอันแรก supplement หรือว่าอาหารเสริมเราก็จะใส่เป็นประเภทย่อยของอาหารเสริมแบบนี้เลยค่ะอีก2หมวดหมู่หลักก็เช่นเดียวกันให้เราใส่หมวดหมู่ย่อยของแต่ละอันลงไปได้เลยในแต่ละหมวดหมู่หลักสามารถมีได้มากที่สุด25หมวดหมู่ย่อยตามตารางที่เป็นพื้นหลังสีขาวนี้เลยค่ะหน้านี้ก็จะมีเท่านี้ค่ะต่อไปคือหน้า list หน้านี้จะเป็นตารางต่างๆที่เราใช้ทำ drop down list ค่ะเริ่มต้นจะมี list มาให้เกือบทุกตารางเลยยกเว้นตาราง supplier ถ้าเรามี supplier ให้เราใส่ชื่อ supplier ทั้งหมดของเราลงไปในตารางนี้เลยจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้นะคะตารางอื่นๆสามารถปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมหรือว่าเปลี่ยนภาษาได้ค่ะเช่นเหตุผลของความคลาดเคลื่อนของสินค้าสามารถเปลี่ยนจาก damage เป็นชำรุดจาก expired เป็นหมดอายุแบบนี้ก็ได้นะคะจะมีอยู่แค่1ตารางที่ปรับเปลี่ยนแล้วจะไปโดน M code ใน Power Query ซึ่งก็จะมีผลต่อการคำนวณแล้วก็แสดงผลในแดชบอร์ดนะคะก็คือตารางที่เป็นสถานะหรือว่า status ถ้าเราเปลี่ยนจาก active หรือว่า discontinue เป็นอย่างอื่นเนี่ยการแสดงผลที่หน้าแดชบอร์ดจะไม่ถูกต้องเราสามารถเปลี่ยนได้นะคะแต่เราจะต้องไปเปลี่ยนใน M code ใน Power Query ด้วยหน้า list ก็จะมีเท่านี้เลยการตั้งค่าอย่างสุดท้ายก็คือการใส่ข้อมูลสินค้าค่ะให้เราไปคลิกที่หน้า product details การใส่ข้อมูลของสินค้าจะเริ่มตั้งแต่คอลัมน์ E ไปจนถึงคอลัมน์ Q เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันทีละคอลัมน์นะคะเริ่มต้นที่คอลัมน์ E ให้ใส่ลำดับสินค้าค่ะอันแรกก็จะเป็นลำดับที่1ต่อไปให้ใส่ SKU หรือว่ารหัสสินค้าค่ะสามารถกำหนดเองได้เลยแต่ข้อสำคัญก็คือห้ามใช้ซ้ำกันถึงแม้ว่าจะเป็นสินค้าชนิดเดียวกันแต่ถ้ามีขนาดสีกลิ่นหรือว่าลักษณะอื่นๆต่างกันก็ต้องแยก SKU ด้วยนะคะต่อมา product name ให้เราใส่ชื่อสินค้าค่ะต่อมาคือ status หรือว่าสถานะของสินค้าเป็น drop down list สามารถเลือกได้2อย่างอย่างแรกก็คือ active หรือว่าสินค้าที่ยังขายอยู่เป็นปกติอย่างที่2คือ discontinue หรือว่าสินค้าที่เคยขายแต่ว่าไม่ได้ขายแล้วถัดมาอีก2คอลัมน์จะเป็นหมวดหมู่หลักแล้วก็หมวดหมู่ย่อยนะคะที่เราตั้งค่าไปก่อนหน้านี้ให้เราคลิกที่ drop down list แล้วก็เลือกหมวดหมู่ได้เลยค่ะถัดมาเป็นยูนิตหรือว่าหน่วยของสินค้านะคะเช่นเป็นชิ้นเป็นกล่องเป็นขวดก็ให้เราเลือกที่เหมาะสมกับสินค้าเราได้เลยค่ะอันต่อไป min max อันนี้จะใช้คำนวณปริมาณสินค้าในคลังค่ะเพื่อเตือนให้เราสั่งซื้อหรือว่าชะลอการสั่งซื้อในหน้าแดชบอร์ด
วิธีการใส่ข้อมูลตัวเลขแรกให้เราใส่จำนวนที่เราอยากให้แดชบอร์ดขึ้นเตือนเพื่อสั่งซื้อสินค้าใหม่เช่นสินค้าแรกของเรา Collagen Type 2 Plus ถ้าในคลังสินค้าของเรามีน้อยกว่าหรือเท่ากับ30ชิ้นเราอยากให้แดชบอร์ดเตือนเราจะได้สั่งซื้อเพิ่มก็ให้เราใส่30ลงไปแบบนี้ค่ะหลังจากนั้นไม่ต้องเว้นวรรคนะคะให้ใส่เครื่องหมายโคลอนตามด้วยตัวเลขตัวที่2ให้เราใส่จำนวนสินค้าชนิดนั้นที่เราต้องการให้มีในคลังเช่นสินค้าชนิดนี้เราอยากให้มีในคลังมากที่สุด150ขวดก็ให้เราใส่150ลงไปแบบนี้ค่ะถ้าเรามีสินค้า150ขวดพอดีเลยในคลังสต็อกเลเวลของเราจะเท่ากับ100%ถ้าเราสั่งมาเกินเราสั่งมาแล้วมีอยู่200ขวดสต็อกเลเวลของเราจะเท่ากับ133.33%ถ้าเราเห็นแบบนี้ในหน้าแดชบอร์ดแสดงว่าเรามีปริมาณของสินค้าชนิดนี้ในคลังมากเกินไปไม่ต้องสั่งเพิ่มหรือถ้าเป็นสินค้าที่กำลังจะหมดอายุแล้วด้วยเนี่ยแล้วปริมาณก็มีอยู่ในคลังมากเกินไปเราอาจจะจัดเป็นโปรโมชั่นเพื่อเคลียร์สินค้าตรงนี้ออกจากคลังรายละเอียดที่เราพูดมาทั้งหมดนี้ตั้งแต่คอลัมน์ E ถึงคอลัมน์ L จะเป็นรายละเอียดที่เราต้องกรอกนะคะห้ามเว้นว่างส่วนรายละเอียดที่เหลือเป็นรายละเอียดที่จะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้ค่ะเริ่มตั้งแต่คอลัมน์ Mตัวนี้จะเป็นชื่อยี่ห้อนะคะให้เราใส่ชื่อยี่ห้อลงไปถัดมาจะเป็นชื่อ supplier ค่ะเราสามารถคลิกเลือกจาก drop down list ตรงนี้ได้เลยหรือถ้าเรามี supplier เยอะๆเนี่ยเราสามารถพิมพ์1ตัวมันก็จะมีตัวเลือกมาให้เราแบบนี้แล้วก็สามารถเลือกตัวเลือกที่เราอยากเลือกได้เลยคอลัมน์ต่อไปจะเป็นขนาดของสินค้าค่ะอาจจะไม่ใช่แค่ความกว้างความยาวอาจจะเป็นขนาดของเสื้อผ้า S M L หรือว่าเป็นจำนวนของสินค้าก็ได้นะคะตัวอย่างของเราเนี่ยมีอยู่30แคปซูลใน1ขวดนะคะก็พิมพ์ลงไปได้เลยคอลัมน์ต่อไปเราจะใส่เป็นสีกลิ่นรสชาติหรือว่าตัวเลขชิ้นส่วนของสินค้าก็ได้ค่ะคอลัมน์สุดท้ายสำหรับสินค้าที่ระบุเพศเช่นเสื้อผ้ารองเท้าตรงนี้จะมี drop down list ให้เราเลือกเป็นเพศชายเพศหญิงหรือว่าสามารถใส่ได้ทั้ง2เพศจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะตั้งแต่คอลัมน์ S เป็นต้นไปจะคำนวณอัตโนมัติโดยใช้ Power Query นะคะเราไม่ต้องใส่ข้อมูลอะไรเดี๋ยวเรามาใส่ข้อมูลสินค้าเพิ่มเติมกันอีกสักหน่อยค่ะเมื่อเราใส่ข้อมูลสินค้าทั้งหมดแล้วก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการตั้งค่านะคะซึ่งการตั้งค่าที่เราดูมาทั้งหมดเนี่ยทำแค่ครั้งแรกหรือว่าเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเพิ่มเติมสินค้าเท่านั้นต่อไปเราจะไปดูการบันทึกสินค้าเข้าออกกันค่ะหน้านี้จะเป็นหน้าที่เราใช้งานประจำเลยให้เราคลิกที่ Inventory Record ค่ะก่อนที่เราจะเริ่มบันทึกข้อมูลกันนะคะให้เราไปที่ Data tab ค่ะแล้วก็คลิกที่ Refresh All 1 ครั้งขั้นตอนนี้จะเป็นการประมวลผลที่เราเพิ่งตั้งค่าไปก่อนหน้านี้นะคะซึ่งก็จะมีผลกับ Drop Down List ที่เราจะใช้งานในหน้านี้ด้วยการประมวลผลครั้งแรกเนี่ยอาจจะใช้เวลานิดนึงพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถไปบันทึกสินค้าเข้าออกได้เลยค่ะบันทึกอย่างแรกที่เราจะมาดูกันเป็นบันทึกขาเข้าค่ะเมื่อเราซื้อสินค้าหรือว่าผลิตสินค้าเข้ามาเพิ่มในคลังอย่างแรกที่เราจะต้องกรอกเริ่มที่คอลัมน์ D ก็คือวันที่ค่ะวันที่ตรงนี้ให้ใส่เป็นคศนะคะต่อไปเราจะมาเลือกสินค้ากันค่ะสามารถพิมพ์ค้นหาได้จาก SKU หรือว่าชื่อสินค้าก็ได้นะคะให้เราพิมพ์ชื่อสินค้าลงไปพอมี drop down list ขึ้นมาให้เราแบบนี้นะคะก็ให้เราเลือกสินค้าที่เราอยากบันทึกได้เลยค่ะถ้าสินค้านั้นเป็นสินค้าที่มีวันหมดอายุก็ให้เราใส่วันหมดอายุลงไปในคอลัมน์ F ค่ะเสร็จแล้วให้ใส่จำนวนที่เรานำเข้าคลังลงไปในคอลัมน์ต่อไปได้เลยอันสุดท้ายที่เราจะต้องใส่สำหรับสินค้าขาเข้าก็คือ cost per unit หรือว่าต้นทุนถ้าเราซื้อมาเป็นล็อตเดียวกันเนี่ยส่วนมากแล้วต้นทุนก็จะเท่ากันแต่ว่าถ้ารับมาวันเดียวกันแต่มีต้นทุนต่างกันก็ให้ใส่แยกบรรทัดกันนะคะสำหรับสินค้าขาเข้าสิ่งที่เราต้องใส่ก็มีเท่านี้เลยค่ะต่อไปเป็นการบันทึกขาออกนะคะก็จะคล้ายๆกันเลยอย่างแรกให้เราใส่วันที่ลงไปค่ะเสร็จแล้วไปเลือกสินค้าที่เราต้องการบันทึกถ้ามีวันหมดอายุก็ให้ใส่ล็อตวันหมดอายุลงไปค่ะแทนที่เราจะบันทึกจำนวนในคอลัมน์ G เหมือนที่เราทำเมื่อกี้นะคะให้เรามาบันทึกจำนวนที่คอลัมน์ H เป็น Inventory Out ค่ะบันทึกขาออกก็จะมีเท่านี้นะคะไม่ต้องใส่ Cost per unitวิธีการบันทึกอันสุดท้ายค่ะเป็นการบันทึกข้อมูลความคลาดเคลื่อนของสินค้าสเต็ปเดิมเลยใส่วันที่ลงไปค่ะเลือกสินค้าที่เราต้องการบันทึกถ้าสินค้ามีล็อตวันหมดอายุให้เราใส่วันหมดอายุด้วยนะคะ
ต่อมาให้ใส่จำนวนที่คอลัมน์ i ค่ะอันสุดท้ายที่จะต้องใส่ก็คือ discrepancy reason หรือว่าเหตุผลของความคลาดเคลื่อนให้เราคลิกที่ drop down list แล้วก็เลือกเหตุผลได้เลยค่ะถ้าในวันเดียวกันเรามีสินค้าตัวเดียวกันที่มีล็อตวันหมดอายุอันเดียวกันมีทั้งบันทึกเข้าบันทึกออกหรือว่ามีบันทึกความคลาดเคลื่อนในวันเดียวเลยเนี่ยเราสามารถใส่ในบรรทัดเดียวได้เลยนะคะยกตัวอย่างวันที่13ธันวานอกจากขาเข้าแล้วเนี่ยถ้าเรามีขาออก20เราก็ใส่แบบนี้ได้เลยแล้วถ้าเรานับสต็อกวันนั้นมีความคลาดเคลื่อน2อันซึ่งเป็นการหมดอายุเราก็สามารถใส่แบบนี้ไปได้เลยนะคะสำหรับการบันทึกสินค้าเข้าออกก็มีง่ายๆเท่านี้เลยค่ะเดี๋ยวขอใส่ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะคะเราจะได้ไปดูวิธีการใช้แดชบอร์ดกันค่ะใส่ตัวอย่างบันทึกเข้าออกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูแดชบอร์ดกันค่ะให้คลิกที่หน้าแดชบอร์ดพอมาที่แดชบอร์ดแล้วเราจะเห็นว่ามันยังว่างเปล่าแบบนี้นะคะให้เราคลิกไปที่ refresh data 1 ครั้งค่ะปุ่ม refresh data ตรงนี้จะประมวลผลส่วนแรกกับส่วนที่2นะคะส่วน product search เนี่ยจะประมวลผลแยกออกไปเมื่อเราคลิก option หรือว่าพิมพ์ข้อมูลในการค้นหาต่างๆภาพรวมว่าในแดชบอร์ดมีกราฟอะไรบ้างแล้วก็อ่านค่ายังไงเนี่ยเราพูดกันไปตอนต้นคลิปแล้วนะคะดังนั้นส่วนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูแค่วิธีการใช้งานแดชบอร์ดกันส่วนแรก inventory overview หรือว่าภาพรวมของคลังสินค้าเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรมากเลยค่ะแค่คลิกปุ่ม refresh data ที่มุมขวาบนตัวเลขทุกอย่างก็จะถูกประมวลผลแล้วก็แสดงบนแดชบอร์ดนี้เลยส่วนต่อมาสถิติความคลาดเคลื่อนของสต็อกตรงนี้เราสามารถเลือกช่วงเวลาที่เราอยากดูได้ให้เราใส่วันที่เริ่มแล้วก็วันสุดท้ายที่เราอยากดูรายงานลงไปจากนั้นให้เราคลิกที่ refresh data ค่ะแค่นี้ก็จะได้รายงานความคลาดเคลื่อนของสต็อกในช่วงเวลานั้นส่วนสุดท้ายการค้นหาสินค้าหรือว่า product search ด้านล่างสุดอย่างที่เราคุยกันไปตอนต้นคลิปนะคะสามารถค้นหาได้จาก5อย่างวิธีการใช้มีอยู่แค่2ขั้นตอนค่ะขั้นตอนแรกให้เราเลือกหัวข้อที่เราจะใช้ค้นหาตอนนี้เราเลือกไว้เป็นคีย์เวิร์ดหรือว่าการค้นหาแบบใช้คำค้นหาค่ะพอเราคลิกตัวเลือกนี้แล้วขั้นตอนที่2ให้เรามาที่ช่องนี้ค่ะเสร็จแล้วให้พิมพ์สิ่งที่เราอยากจะค้นหาลงไปค่ะอาจจะเป็นรหัส SKU ชื่อ supplier หรือว่าชื่อสินค้าก็ได้เราสามารถพิมพ์เต็มๆเลยหรือว่าพิมพ์แค่บางส่วนก็ได้นะคะเสร็จแล้วให้กด enter ค่ะแค่นี้ระบบก็จะค้นหาสินค้าที่เกี่ยวข้องกับคำที่เราพิมพ์ลงไปแล้วก็แสดงลงมาที่รีพอร์ตด้านล่างเลยการค้นหาแบบต่อไปจะเป็นการค้นหาโดยสถานะค่ะให้เราคลิกเลือกที่ status การค้นหาแบบนี้จะมี drop down list ให้เราเลือกค่ะสามารถคลิกที่ drop down list ตรงนี้ได้เลยแล้วก็เลือกสถานะสินค้าที่เราอยากค้นหาค่ะต่อไปคือการค้นหาด้วยปริมาณสต็อกในคลังนะคะให้เราคลิกเลือกที่ stock level จากนั้นมาที่ช่องนี้นะคะตอนนี้เราใส่ไว้ 50% Report ด้านล่างจะแสดงสินค้าทั้งหมดที่มีปริมาณน้อยกว่าหรือเท่ากับ 50% สมมุติว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็น 10% ให้พิมพ์เลข 10 ลงไปตรงนี้แล้วก็กด Enter นะคะตอนนี้ก็จะอัปเดตเหลือแค่สินค้าที่มีปริมาณอยู่ในคลังน้อยกว่าหรือเท่ากับ 10% เท่านั้นวิธีการตั้งค่าแล้วก็คำนวณปริมาณสินค้าในคลังก็คือช่องนี้นะคะเราพูดไปก่อนหน้านี้แล้วถ้าใครข้ามมาสามารถย้อนกลับไปดูได้เลยออปชันที่4จะเป็นการค้นหาด้วยวันหมดอายุค่ะให้คลิกที่ expiry date เสร็จแล้วให้เราพิมพ์วันหมดอายุที่เราต้องการลงไปในช่องนี้ค่ะพิมพ์เสร็จแล้วให้กด enter นะคะในตัวอย่างเราพิมพ์เป็นวันที่15ธันวาคม2025สังเกตได้จากวันที่ในคอลัมน์นี้เลยวันที่ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นวันที่เท่ากับหรือว่าก่อนหน้า15ธันวา2025ออปชันสุดท้ายเป็นการค้นหาสินค้าที่มีความคลาดเคลื่อนให้เราคลิกที่ discrepancy ออปชันนี้เราไม่ต้องใส่ข้อความอะไรนะคะระบบจะแสดงสินค้าทั้งหมดที่มีความคลาดเคลื่อนให้เราดูด้านล่างนี้เลยและนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Inventory Management Dashboard ของเราค่ะใครที่กำลังมองหาระบบบริหารคลังสินค้าที่ค่อนข้างครบวงจรสวยเป็นระเบียบสะดวกรวดเร็วไม่ต้องสร้างเองแต่ปรับแต่งเพิ่มเติมเองได้สามารถสั่งซื้อ Excel Template จากเว็บไซต์ของเราได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย